กิ๊บมีอะไรจะให้ดูอันนี้คือแบบหน้าเมือกมากเลยใช่ปะแล้วดูดีๆนะตึ๊บเฮ้ยหน้าแมทเฉยเลยอะดูออกกันไหมอ่ะเทียบไปดูเหมือนมีคนมาตบแป้งให้แต่เปล่าค่ะอันเนี้ยจบหลังกล้อง amazing มันคือฟิลเตอร์เดียวกับที่ช่างภาพ Landscape ใช้ถ่ายภาพแบบนี้ที่เห็นทะลุแสงสะท้อนลงไปในน้ำแล้วมันก็มีฟิลเตอร์แบบที่ทำให้เราสามารถถ่ายให้ทุกอย่างที่เคลื่อนไหวฟุ้งๆแบบนี้ได้ด้วยช่วงนี้กิ๊บถ่ายภาพแรกๆคือกิ๊บไม่เข้าใจเลยว่าฟิลเตอร์พวกนี้คืออะไร CPL คืออะไร ND คืออะไร UV คืออะไรแล้วมันยังไงถ้าใครยังอยู่ในจุดนั้นเดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังค่ะคลิปวันนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Zoom Camera ผู้ซึ่งเป็นคนที่แนะนำให้กิฟรู้จักกับโลกของฟิลเตอร์ Zoom Camera คือร้านกล้องสีชมพูที่เป็นร้านประจำของกิฟที่กิฟใช้ซื้ออุปกรณ์จริงกิฟก็ไม่ได้แม่นเรื่องอุปกรณ์ขนาดนั้นมีอะไรกิฟก็จะปรึกษาเขาตลอดแต่ว่าเดี๋ยวไว้ก่อนเรามาดูเรื่องฟิลเตอร์กันดีกว่าฟิลเตอร์ในที่นี้เนี่ยกิ๊บไม่ได้หมายถึงพวกฟิลเตอร์ IG TikTok อะไรพวกนี้นะคะกิ๊บหมายถึงฟิลเตอร์ที่เราเอามาใส่หน้าเลนส์กล้องของเราฟิลเตอร์กล้องเนี่ยจริงๆแล้วทุกวันนี้มันมีหลากหลายสารพัดรูปแบบมากแต่เดี๋ยววันนี้กิ๊บจะเล่าให้ฟังเฉพาะอันที่เป็นอันหลักๆละกันอันหลักๆที่เขาจะใช้กันบ่อยๆก็จะมี UV filter ND filter แล้วก็มี CPL filter ทีเนี้ยถ้าจะเอาไปใช้นี่ใช้ทำอะไรจะซื้อมาทำไมก่อนอันแรก UV filter หรือว่า protector filter อันนี้คือฟิลเตอร์ที่ใช้ป้องกันหน้าเลนส์ค่ะบางคนเขาก็จะซื้อเลนส์พร้อมกับ UV filter เลยก็คือซื้อแล้วใส่ติดเลนส์ไว้ตลอดเพื่อป้องกันไม่ให้หน้าเลนส์เป็นรอยเมื่อก่อนเนี่ยเวลากิฟซื้อเลนส์กิฟจะซื้อ UV filter ตลอดแต่ว่าเดี๋ยวนี้กิฟไม่ค่อยได้ซื้อแล้วยูทูบเบอร์ต่างชาติที่กิฟติดตามหลายคนคือพูดเลยว่าเป็นของไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าใครแบบอยากจะดูแลรักษาเลนส์เป็นพิเศษก็ซื้อมาติดไว้ก็ไม่เสียหายค่ะแล้ว ND กับ CPL ล่ะคืออะไรแล้วเราจะใช้สถานการณ์ไหนได้บ้างกิฟขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นสถานการณ์ในการใช้งานจริงเลยดีกว่าอยากถ่ายภาพน้ำตกฟุ้งๆผิวน้ำนิ่งๆหรืออะไรที่เคลื่อนไหวเป็นเส้นๆตอนกลางวันเราต้องใช้ ND filter ค่ะคือการที่จะได้เอฟเฟกต์แบบนั้นเนี่ยเราต้องเปิด shutter speed ให้นานขึ้นทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วงกลางวันแล้วเราเปิด shutter speed นานๆเนี่ยไปลองกับกล้องตัวเองได้เลยคือทุกอย่างจะสว่างจ้าไปหมดการเปิด shutter speed นานๆอารมณ์เหมือนเราต้องลืมตาค้างไว้ห้ามกระพริบในที่แสงจ้าๆ ND ก็จะมาทำหน้าที่เป็นแว่นกันแดดให้เราค่ะและ ND filter เนี่ยก็เป็นเหมือนของสำคัญของจำเป็นสำหรับคนถ่ายวิดีโอแบบโปรเฟชชั่นอลด้วยสมมุติเราตั้งเฟรมเรทไว้ที่25เราก็ต้องตั้ง shutter speed เป็น2เท่าที่1/50การขยับมันก็จะไม่แข็งดูเบลอเป็นธรรมชาติกว่าทีนี้สมมุติเราถ่ายวิดีโอตอนกลางวันแสกๆอีกแล้วเราตั้ง shutter speed เป็น1/50เนี่ยสว่างจ้าแน่นอน ND ก็จะเข้ามาช่วยซึ่ง ND filter เนี่ยเขาก็จะมีขายอยู่2แบบค่ะก็คือเป็น ND ปกติแล้วก็แบบ variable ND ถ้า ND ปกติเนี่ยมันจะขายเป็นเบอร์เหมือนกับแว่นกันแดดเข้มมากเข้มน้อยอะไรประมาณนี้ยิ่งตัวเลขน้อยยิ่งอ่อนยิ่งตัวเลขเยอะยิ่งเข้มส่วน variable ND ก็คือ ND แบบที่เราสามารถหมุนปรับความมืดของ ND ด้วยตัวเองได้แล้วเราควรจะเลือกแบบไหนดีเท่าที่กิ๊บสังเกตนะคือคนที่เป็นช่างภาพมักจะชอบใช้ ND แบบปกติเหมือนมันทำให้ภาพดูใสกว่ามั้งส่วนคนถ่ายวิดีโอเนี่ยส่วนใหญ่กิ๊บเห็นจะชอบใช้ variable ND กันมากกว่าเพราะว่าสภาพแสงมันก็เปลี่ยนตลอดเนาะการที่มันปรับได้มันก็น่าจะคล่องตัวกว่าแต่ก็ไม่เสมอไปเพราะว่าอย่างกิ๊บก็ถ่ายวิดีโอแต่กิ๊บก็ใช้ ND ปกติเหมือนกันอันนี้ข้อดีข้อเสียมันต่างกันอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณเลยค่ะแล้วฟิลเตอร์หน้าแมทที่ใช้เมื่อต้นคลิปคือฟิลเตอร์อะไรใช้ CPL ค่ะ CPL filter เนี่ยเป็นฟิลเตอร์มหัศจรรย์มันสามารถตัดแสงสะท้อนได้จากแทบทุกอย่างท้องฟ้าใบไม้หน้ามันของเราหรือผิวน้ำผลที่ได้นอกจากทำให้เรามองทะลุแสงสะท้อนได้แล้วเนี่ยมันยังทำให้สีสันของภาพมันชัดขึ้นด้วย CPL filter เนี่ยมันจะมาในรูปแบบที่หมุนได้หลังจากเราใส่ฟิลเตอร์เข้าไปที่หน้าเลนส์แล้วเนี่ยแล้วเราจะถ่ายเราต้องหมุนหาองศาที่ฟิลเตอร์มันจะตัดแสงสะท้อนให้เราพอดีแต่ถ้าใครจะใช้กับภาพ landscape เราต้องดูทิศทางพระอาทิตย์ด้วยถ้าเราหันหน้าหาพระอาทิตย์โดยตรงหรือว่าทิศทางตรงกันข้ามกับพระอาทิตย์เนี่ยฟิลเตอร์มันจะไม่มีผลอะไรแต่ถ้าเป็นด้านข้างๆของพระอาทิตย์อันเนี้ยเวิร์กใช้ได้เราหมุนแล้วมันก็จะตัดแสงสะท้อนให้เราทีนี้ถ้าเรามีเลนส์หลายขนาดเนี่ยเราจะต้องซื้อฟิลเตอร์สำหรับทุกๆเลนส์เลยหรือเปล่าจะทำอย่างนั้นก็ได้ถ้ารวยแต่ไม่จำเป็นค่ะสิ่งที่จะแนะนำให้ซื้อก็คือซื้อฟิลเตอร์อันที่หน้าใหญ่ที่สุดแล้วเราค่อยไปซื้อสเตปริงเนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นตัวแปลงขนาดหน้าเลนส์ให้เราเช่นหน้าเลนส์ของเราขนาด67มิลแต่เรามีฟิลเตอร์ขนาด82มิลเราก็แค่เอาสเตปริง67ไป82มาแทรกตรงกลางแค่นั้นเองหรือว่าบางค่ายเขาก็มีอุปกรณ์พิเศษอย่างเช่นของ HNY ที่เขามีอุปกรณ์ที่เรียกว่า Revo Ring ทำหน้าที่เป็น Step Ring ให้กับเราใครสนใจอยากจะลองสั่งซื้อฟิลเตอร์ไปเล่นเนี่ยก็สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ Zoom Camera ค่ะข้อดีของการซื้อของเว็บ Zoom Camera ก็คือเราไม่ต้องจำโค้ดค่ะเราสามารถเลือกกดโค้ดส่วนลดได้เลยมันจะมีปุ่มที่เขียนว่าศูนย์รวมส่วนลดแบบศูนย์รวมส่วนลด พูดยากจังมันจะมีปุ่มที่เรียกว่าศูนย์รวมส่วนลดชีวิตง่ายนั่นแหละค่ะวันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า